เคยเจอปัญหาแบบนี้ไหมอินเทอร์เน็ตช้า Wi-Fi ไม่ครอบคลุมจะใช้งานหรือส่งงานออนไลน์ก็มักจะเกิดปัญหากวนใจแม้แต่ดูหนังฟังเพลงก็ทำเสียอารมณ์อยู่บ่อยๆวันนี้เรามีอุปกรณ์ที่จะมาช่วยแก้ปัญหาเหล่านี้ให้หมดไปเป็นตัวกระจาย Wi-Fi ยี่ห้อ Air4 รุ่น AR-W400 เจ้าอุปกรณ์นี้สามารถกระจาย Wi-Fi ให้ใช้งานได้เป็นอย่างดีเหมาะสำหรับบ้านขนาดเล็กถึงปานกลางมีรูปทรงที่สวยงามและเสาสัญญาณถึง4ต้นด้วยกันมี1พอร์ตแวนและ2พอร์ตแลนให้ใช้งานสามารถกระจาย Wi-Fi ได้2ความถี่คือ 2.4 GHz และ 5 GHz โดยรองรับความเร็วอินเทอร์เน็ตได้ถึง 100 Mbps การใช้งานนั้นง่ายมากเพียงคุณต่อสายแลนที่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตเข้ากับพอร์ตแวนของอุปกรณ์นี้จากนั้นสามารถเข้าไปตั้งค่าผ่านมือถือที่จับ Wi-Fi หรือเครื่องคอมพิวเตอร์ที่เสียบสายแลนเข้ากับอุปกรณ์นี้และเปิดหน้าอินเทอร์เน็ตเบราว์เซอร์พิมพ์เข้า IP ของอุปกรณ์ทำตามขั้นตอนง่ายๆทีละขั้นตอนคือตั้งชื่อและรหัสผ่าน Wi-Fi ที่จะใช้งานทั้ง2ความถี่ตามตัวอย่างเมื่อตั้งค่าเรียบร้อยแล้วเรามาลองเชื่อมต่อ Wi-Fi และใช้งานอินเทอร์เน็ตกันดูนี่ไงครับผลที่ได้คือสามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตได้ลื่นไหลปกติหมดปัญหา Wi-Fi สะดุดหรือสัญญาณไม่ครอบคลุมไปในทันทีเพียงเท่านี้คุณและครอบครัวก็สามารถเพลิดเพลินไปกับอินเทอร์เน็ต Wi-Fi โดยไม่มีปัญหากวนใจอีกต่อไปสนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ King IT Hotline 02-419-0555 Line @KingIT Facebook www.facebook.com/kingit.network อย่าลืมสินค้ารับประกันตัวจริงต้อง Voice King เท่านั้น